นี่ฮะพลตรีพรชัยนพรัตน์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่32ครับมอบหมายให้พันเอกบรรจงคะวงดรรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่32ครับวิทยากรจิตอาสา904ได้จัดกำลังพลจิตอาสาชุดหมอเดินเท้าของโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ประชาชนจิตอาสาเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในพื้นที่ตำบลเมืองยาวอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางพร้อมทั้งจัดถุงยังชีพนะฮะยาสามัญประจำบ้านนำไปมอบให้กับชาวบ้านกลุ่มเปราะบางในพื้นที่สร้างความรักความศรัทธาของหน่วยทหารนะฮะที่มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยของจังหวัดลำปางครับ